วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันครับที่ฟาร์มแกะครับฟาร์มแกะชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะครับฟาร์มแกะครับฟาร์มแกะค่ะฟินฟาร์มแกะนะครับ เข้าไปกันเลยครับเจมส์จะมาดูอะไรครับครับ แกะภาษาอังกฤษว่าไงครับพี่เจมส์ใช่ไหมครับเจด้าเจด้าทางนี้ค่ะลูกจะได้ป้อนเลยจะได้ป้อนเลยใส่ในปากเลยยกขึ้นค่ะลุกเลยค่ะฟังเสียงจะได้กำลังทำอะไรเหรอคะเดี๋ยวป้อนนมจังแม่ยกสูงสูงอ่ะลูกยกขึ้นสูงสูงอ่ะไม่ได้ค่ะยกสูงเก่งมากค่ะตัวนี้หิวเลยเจมส์เหลือแบบป๊าแล้วเหลือขวดนมเลยเจมส์เอาย่าให้แสบเจมส์โอ้ชีฟดริงก์มิลค์เจมส์ทีละนิดสิตัวนั้นได้ย่าแล้ววิ่งหนีนี่ตัวนี้หิวนมมากเลยดูสิครับน้องๆแต่ตัวนี้หิวนมมากเลยครับน้องจะได้ดูนึกตัวนี้หิวนมจะได้ดูจุ๊บเลยนะตัวนี้จะหลุดตัวที่ให้นมหมดแล้วป้าไปเอานมใหม่ก่อนไป